สวัสดีครับคุณเมย์สวัสดีคุณจิรพัฒน์ครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามาแล้วเราจะแบ่งปันกันในหัวข้อของทางชีวิตตอนที่2นะครับสวัสดีครับคุณสนธยาสวัสดีคุณสุนิสานะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณสำรองครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วเขียนทักทายเขียนสวัสดีนะครับ กดหัวใจกดแชร์ได้ขอบคุณทุกท่านนะครับอาม่าสุดสวยเข้ามาแล้วนะครับคุณสอนแก้วนะครับคุณโฮมปูนะครับสวัสดีทุกท่านเลยครับคุณถาวรเข้ามาแล้วนะครับกับผมเขียนทักทายสวัสดีกันได้นะครับจะได้รู้ว่าใครอยู่ในไลฟ์มั่งขอบคุณทุกท่านเลยครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับเขียนเข้ามาพูดคุยแบ่งปันกันได้เลยนะครับ ครับเขียนเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสวัสดีทุกท่านครับครับผมพวกเราสังเกตไหมครับปีใหม่เริ่มต้นมาแล้วสวัสดีครับคุณบิ๊กปอนนะครับคุณมือมีมีปีอื่นต้นไม้นะครับคุณไลอิงนะครับสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีมีความสุขนะครับเขียนความเห็นเข้ามาทักทายกันได้เลยนะครับขอบคุณที่เข้ามาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ ครับวันนี้ในหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันก็คือทางชีวิตตอนที่2นะครับเพื่อนๆผู้ชมสังเกตไหมครับปีใหม่มาได้ที่วันที่9แล้วก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าพัฒนามีความสุขมีความสำเร็จไปด้วยกันนะครับแต่สังเกตไหมครับบางทีหลายๆท่านก็ยังมึนงงยังหาจุดยืนที่ชัดเจนไม่ได้นะครับเบื้องต้นก็อยากจะฝากไว้ว่าคุณมีเป้าหมายอะไรฝันใฝ่อะไรนะครับลองเขียนเป้าหมายนั้นออกมานะครับแล้วก็ลองดูซิว่าจุดแข็งจุดอ่อนของคุณคืออะไรนะครับเมื่อคุณเขียนจุดแข็งจุดอ่อนออกมาแล้วลองไปอีกด้านหนึ่งก็คือลองดูว่าโอกาสในสิ่งนั้นๆในมุมนั้นๆในเรื่องนั้นๆที่คุณจะทำมีโอกาสสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับเสร็จแล้วคุณก็เขียนถึงข้อจำกัดหรือปัญหาอุปสรรคไว้ว่าคุณคิดว่าจะเตรียมแผนรองรับยังไงเสร็จแล้วก็ทนะครับลงมือทำทันทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการงานความรักนะครับหรือเป้าหมายในชีวิตใดๆของคุณนะครับคุณสามารถทำให้มันเป็นจริงได้โดยการที่ลงมือทำนะครับแล้วก็ในการลงมือทำให้ประสบความสำเร็จนั้นพระพุทธองค์ก็ยังทรงได้เมตตาตรัสสั่งสอนพวกเราในเรื่องของทางแห่งความสำเร็จ4ส่วนนะครับ4ส่วนนั้นก็ได้แก่1ก็คือเรามีความรักในสิ่งที่เราทำถ้าเป็นไปได้ดีที่สุดคือเราเลือกนะครับสิ่งที่เรารักเราชอบมาทำก่อนแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามีภาระมีปัญหามีข้อจำกัดใดๆที่เรายังไม่สามารถจะทำได้ในสิ่งที่เรารักก็ขอให้รักในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่การที่เราจะรักในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับเราจะมีเกิดความรักได้นั้นเราก็จะผ่านด้วย2กระบวนการง่ายๆกระบวนการแรกคือสิ่งนั้นเนี่ยมันมีคุณค่าอะไรกับตัวเราเริ่มที่ตัวเราก่อนอย่างเช่นถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่งานที่เราทำอยู่นะครับมันอาจจะไม่ได้สิ่งที่เรารักหรือเราชอบโดยตรงแต่มันมีประโยชน์คือทำให้เรามีรายได้หรือมันมีประโยชน์คือทำให้เราสอบผ่านได้หรือมันมีประโยชน์คือทำให้ตัวเรานั้นมีความสบายใจที่จะได้ทำสิ่งนั้นนะครับถัดไปส่วนที่2ก็คือสังเกตง่ายๆว่าสิ่งที่เรากำลังทำนั้นนะมันเป็นประโยชน์ต่อใครอื่นอีกบ้างอย่างเช่นคนที่คุณรักอย่างเช่นคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานเพื่อนเรียนหรือที่บริษัทนะครับรวมไปจนถึงครอบครัวและก็สังคมรอบข้างของคุณเขาได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่คุณกำลังทำนะครับถ้าคุณเห็นคุณค่าเหล่านี้แล้วคุณอันดับแรกเลยคุณจะรู้ว่า
ตัวคุณเองนั้นมีความหมายตัวคุณนั้นเป็นประโยชน์แล้วขณะเดียวกันสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันก็มีคุณค่ามีความหมายเพราะฉะนั้นตัวคุณกับสิ่งที่คุณทำมันก็สามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้นั่นก็คือข้อแรกที่พระองค์ทรงตรัสไว้ก็คือมีความรักในสิ่งที่ทำนะครับถัดไปข้อที่2ครับก็คือมีความขยันภาษาชาวบ้านคือทำมากนั่นเองทำมากทำไม่หยุดนะครับเมื่อเรารู้ว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้มีประโยชน์กับตัวเราแล้วเราต้องทำให้มากนะครับเพราะว่าถ้าเราทำเพียงแค่เล็กน้อยหรือหนักไปกว่านั้นคือยังไม่เริ่มต้นสักทีมันก็ได้แต่เพียงแค่ความฝันลมๆแรงๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะผิดพลาดก็ขอมันผิดพลาดเพราะเราได้ลงมือกระทำในสิ่งที่เรารักเราฝันใฝ่ไว้นะครับเราจะได้ไม่มีคำว่าเสียดายเกิดขึ้นตามมาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้กับผู้ชมทุกท่านคราวนี้เรามีความรักเรามีความขยันแล้วความลึกต่อไปที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงประทานให้เราก็คือเรามีความลึกในแง่ของสมาธิหรือจิตจดจ่อนั่นเองนะครับจิตจดจ่อรวมเป็นหนึ่งพื้นฐานเริ่มต้นง่ายๆคือเราทำทีละเรื่องถ้าสิ่งนี้เป็นงานเป็นการเรียนเป็นสิ่งที่เราทำเพื่อคนรักเราทำทีละเรื่องให้มันทะลุให้มันปลุกโปร่งให้มันจดจ่อแม่นยำนะครับนั่นคือส่วนที่3และส่วนที่4สำคัญขาดไม่ได้เลยพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าความสำเร็จที่ได้มานั้นนอกเหนือจากความรักนะครับความขยันนะครับแล้วก็มีสมาธิจดจ่อแล้วข้อที่4นั่นคือว่าเราต้องมีการตรวจสอบประเมินผลไข้ครวญในสิ่งที่เราทำว่าทำมาระยะหนึ่งแล้วยกตัวอย่างเช่นในแต่ละวันนะครับก่อนจะเสร็จกิจกรรมนั้นๆงานนั้นๆการเรียนนั้นๆเรามาทบทวนว่าวันนี้เราทำอะไรได้ดีมีสิ่งไหนที่เราอยากจะปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับการทบทวนนั้นนอกจากเป็นรายวันแล้วขยับเป็นรายสัปดาห์รายเดือนเพราะฉะนั้นพอสิ้นปีมังกรทองเราจะไม่มีคำว่าเสียดายกับวันเวลาที่ผ่านเข้ามาเลยเพราะพวกเราได้ทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับในความลึกเหล่านี้นะครับวันนี้ก็ได้นำคำสอนแล้วก็หัวข้อชี้แนะนะครับจากหนังสือคู่มือมนุษย์นะครับเรียบเรียงโดยหลวงพ่อพุทธทาสนะครับหรือท่านพุทธทาสอินทปัญโยมาฝากพวกเราเป็นตอนที่2วันนี้คุยกันในหัวข้อของทางชีวิตตอนที่2แล้วถ้าเพื่อนๆผู้ชมมีคำถามหรือมีความเห็นนะครับก็เขียนเข้ามาได้เลยหรืออยากจะทักทายพูดคุยอะไรก็ทำได้นะครับก็บ้านเพื่อนหนุนใจก็เปรียบเสมือนที่พักที่นั่งเล่นนั่งคุยกันของพวกเราทุกคนของผู้ชมทุกท่านนะครับท่านพุทธทาสได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งนะครับในหน้า19ของหนังสือคู่มือมนุษย์เล่มน้อยนี้นะครับท่านกล่าวว่ากลางคืนนะครับเป็นควันกลางวันเป็นไฟนั่นหมายถึงว่าการทำงานการใช้ชีวิตของหลายๆคนในปัจจุบันเนี่ยกลางวันเป็นไฟคือมันเร่าร้อนมันรีบเร่งมันร้อนรนอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งถ้าบริหารจัดการไม่ดีมันนำมาซึ่งความเครียดถ้าสะสมเรื่อยๆแก้ไขไม่ได้กลายเป็นภาวะซึมเศร้าแล้วยังแก้ไขไม่ได้อีกปล่อยให้มันเรื้อรังก็จะกลายเป็นโรคซึมเศร้านะครับจุดชี้วัดก็คือถ้าเราไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติในชีวิตประจำวันของเราแล้วไม่ว่าจากการอาบน้ำแต่งตัวนะครับการเข้านอนหรือถ้าเราเป็นนักเรียนเราไม่สามารถเรียนหนังสือได้ตามปกติแล้วถ้าเราเป็นคนทำงานเราไม่สามารถทำงานได้เป็นปกติต่อเนื่องแล้วถึง14 วันเนี่ยนะครับก็เป็นดัชนีชี้วัดว่าเราอาจจะต้องมีด้วยพบกับจิตแพทย์นะครับเพื่อให้คำแนะนำนะครับแล้วต้นทางมันคืออะไรต้นทางก็คือกลางวันเป็นไฟนั่นเองก็คือร้อนรุ่มเล่าร้อนเร่งรีบจนเกิดพอดีเพราะฉะนั้นถ้าเรากลับไปทบทวนเนื้อหาเมื่อตอนต้นเมื่อสักครู่ว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสแล้วว่าการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จนั้นประกอบด้วยทำในสิ่งที่รักนะครับแล้วก็มีความเพียรนะครับแล้วก็มีสมาธิจดจ่อแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ข้อที่4คือประเมินผลไข้ครวญว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำไปมันโอเวอร์โหลดมันเกินกำลังมันหนักเกินไปมันเครียดเกินไปเปล่าเราก็ต้องรู้จักผ่อนคลายนะครับคราวนี้ความลึกมันก็มีอีกว่าในชีวิตจริงๆในชีวิตประจำวันเวลาถ้าเราอยู่ในไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือที่ทำงาน
หรือกิจการใดๆของเราก็แล้วแต่บางทีความเครียดที่มันสูงเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะไปผ่อนคลายได้เพราะว่าด้วยสภาพการทำงานการเรียนมันไม่เอื้อมหน่วยสิ่งที่ทางจิตวิทยาแนะนำก็คือให้เราเป็นปากเป็นเสียงให้กับตัวเองเราอาจจะมีการสื่อสารยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเป็นนักเรียนแล้วงานมันมากไปหรือกระชั้นไปเราอาจจะขอไปปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาหรือคุณครูที่ให้งานเราถ้าเราทำงานอยู่ในที่ทำงานถ้ามันมากล้นเกินจริงเกินความเป็นไปได้เราอาจจะต้องมีการสื่อสารหรือสะท้อนกลับในรูปแบบที่เหมาะสมให้กับหัวหน้างานของเราหรือเข้าไปขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะเพื่อจะยืดหยุ่นผ่อนคลายออกไปนะครับหรือในการค้าขายเหมือนกันบางทีลูกค้าเข้ามาเยอะเราทำไม่ทันแต่เราอยู่เก็บกดเงียบของเราอยู่คนเดียวเราก็หนักอยู่คนเดียวเราก็สามารถจะสื่อบอกลูกค้าเราได้ว่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาอุดหนุนมากเลยตอนนี้ทำไม่ทันเลยแต่กำลังรีบให้กับทุกคนนะครับเราจะเห็นว่าวิธีการแก้ไขด้วยการจองล่วงหน้าการให้บัตรคิวหรือเขียนใส่กล่องความเห็นความต้องการไว้ก่อนมันก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้แล้วนั่นไม่ใช่ปัญหานะครับนั่นคือโอกาสถ้าคุณทำไม่ทันนั่นคือโอกาสที่คุณจะขยายกิจการขยายธุรกิจขยายงานของคุณอาจจะขอนะครับผู้ช่วยเพิ่มอาจจะหาคนมาเพิ่มอย่างช่วงหนึ่งที่ผมทำงานบริหารอสังหาริมทรัพย์อยู่นะครับในกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็คลังสินค้าโรงงานให้เช่าเวลาที่งานมันโถมประดังเข้ามามากๆนะครับแทนที่เราจะมองทำไมต้องเป็นเราถ้าเรามองในแง่ดีเรามีความสามารถพอที่จะทำตอบสนองความต้องการของบริษัทของโรงเรียนของที่ทำงานหรือของลูกค้าได้หรือเปล่าก็ถึงมาออกปากเราเยอะพอเราเริ่มต้นด้วยทัศนคติที่ดีแล้วมันไม่ทันเราขอคนเพิ่มท้ายที่สุดผมทำไประยะหนึ่งนี้รวมตัวผมด้วยรวมผู้ช่วยนี่ก็เฉพาะในแผนกก็5 คนแหละนะครับรวมตัวผมด้วยซึ่งนั่นเป็นกลุ่มคนที่ผมขอเข้ามาช่วยงานเติมเข้ามาโดยการที่บริษัทเขาเติมเต็มให้กับเรานะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นการสื่อสารนะครับการเป็นปากเป็นเสียงนั่นเป็นสิ่งสำคัญเวลาที่เพื่อนผู้ชมอึดอัดติดขัดอะไรเนี่ยการที่เราเก็บกดไว้คนเดียวเนี่ยระยะหนึ่งดูเหมือนเราเป็นคนอดทนเราเป็นคนเข้มแข็งแต่นานวันเข้าไปเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราเกริ่นกันไปแล้วว่ามันสะสมกลายเป็นความเครียดยังปลดล็อกไม่ได้ยังเก็บไว้อยู่คนเดียวอยู่สุดท้ายเป็นภาวะซึมเศร้าลามไปจนถึงเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับแล้วปลายทางของโรคซึมเศร้าซึ่งปัจจุบันพวกเราทั่วโลกคนทั่วโลกทราบกันดีว่าปลายทางของโรคซึมเศร้านั้นมันนำไปสู่การจบชีวิตได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันมีทางแก้ไขได้เสมอขอเพียงพวกเราได้พูดคุยออกมาแล้วก็ถ้าพวกเราไม่รู้จักพูดคุยอย่างไรนะครับผมเป็นจิตอาสานะครับเพื่อส่งเสริมสุขภาวะตั้งแต่ปี 2561 จนปีมะโรงงูใหญ่ปีนี้ 2567 แล้วนะครับไม่เคยคิดค่าใช้จ่ายใดๆในการให้คำปรึกษากับผู้ชมผู้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีรับฟังยินดีที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางเป็นเพื่อนหนุนใจให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ประสบการณ์ชีวิต60 ปีทำงานมา40 กว่าปีก็สามารถจะแบ่งปันความรู้ความสามารถกับพวกเราได้ในหลายๆมิติไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการการตลาดหรือการใช้ภาษานะครับทั้งออนไซต์และออนไลน์ปัจจุบันผมก็ยังทำงานออนไลน์อยู่เป็นปกติแล้วก็ใช้สื่อออนไลน์นั้นช่วยในการทำธุรกิจมาหลาย10 ปีแล้วนะครับก็ต่างรูปแบบไปก็ปรับไปนะครับเพราะว่าปัจจุบันมันก็มีพื้นที่เครือโครงข่ายของออนไลน์ที่เราให้เราใช้ได้หลากหลายแพลตฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นก็พร้อมที่จะรับฟังพวกเราพร้อมที่จะแบ่งปันประสบการณ์นะครับสวัสดีคุณทอมเดซี่นะครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเข้ามาแล้วเขียนทักทายกันนะครับเขียนความเห็นเขียนคำถามเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังแล้วก็แบ่งปันกันในวันนี้นะครับผู้ชมผู้ฟังที่รักครับเมื่อกี้เราพูดถึงแล้วในส่วนกลางวันเป็นไฟที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านกล่าวไว้นะครับก็มีแต่ความรีบเร่งเร่าร้อนนะครับแล้วก็เราได้แบ่งปันทางออกในเชิงจิตวิทยาหรือการใช้ชีวิตในเชิงการบริหารจัดการมาแล้วคราวนี้ในเชิงลึกนะครับในเชิงจิตวิญญาณเนี่ยการที่เรากำหนดรู้เรามีสติในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันก็จะช่วยให้เราลดแรงกดดันลงไป
ลดยังไงครับปกติคนเราเวลามีเรื่องสูงประดังเข้ามาต่อหน้าเนี่ยมันคิดกังวลไปล่วงหน้าแล้วเฮ้ยจะทันไหมเฮ้ยเดี๋ยวเจ้านายเดี๋ยวลูกน้องเดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานจะว่าอะไรไหมคิดฟุ้งซ่านคิดกังวลไปอนาคตหรือถ้าบางทีในอดีตเราเคยมีบาดแผลในการทำงานการเรียนหรือชีวิตคู่อยู่ก็กลับไปหวนย้อนคิดในอดีตโอ้โหเราเคยผิดพลาดมาแล้วครั้งนี้เราจะพลาดอีกไหมเห็นไหมครับว่าใจที่ไม่สงบเนี่ยมันจะคอยวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาพระพุทธองค์ถึงทรงตรัสให้เรามีสติรู้อยู่กับปัจจุบันอย่างตอนนี้เรามาฝึกร่วมกันได้เลยเพื่อนๆผู้ชมหายใจเข้ารู้ตัวไหมครับผู้ชมหายใจออกรู้ตัวไหมครับนี่แหละครับคือการเรียกสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันธรรมะในการปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงนะครับแกนหลักของการปฏิบัติธรรมนั้นอยู่บนพื้นฐานของอยู่ในปัจจุบันมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันแล้วมันจะลดการกระทบกระทั่งจากความวิตกกังวลในอนาคตมากมายที่มันจะเข้ามาโถมประดังใส่เราหรือความเศร้าเสียใจหรือปัญหาที่อาจจะเคยพลาดพลั้งหรือล้มเหลวในอดีตมันมากระหน่ำจิตใจเราเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราเคยดูหนังเรื่อง300นะผมได้ข้อคิดมากๆเลยกับการอยู่กับปัจจุบันคือการรบพุ่งในสมัยก่อน300นี่เป็นเรื่องของกลุ่มนักรบนะครับสปาร์ตาคัสนะครับหรืออยู่ในกลุ่มใกล้เคียงกับพวกกรีกพวกโรมันโบราณพวกเอเธนอะไรพวกนี้นะครับปกติพื้นที่โจมตีเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่โล่งกว้างก็จะปะทะกันคราวนี้300ที่เขาเป็นวีรบุรุษผู้กล้าเนี่ยเขามีอยู่เหลืออยู่แค่ในเมืองเนี่ยนักรบเหลืออยู่แค่300คนเองนะครับในขณะที่ทางเปอร์เซียเนี่ยจะเข้ามากระหน่ำนะครับกรีธาทัพมาเป็นหลายหมื่นหลายแสนคนเลยมีทั้งช้างมีทั้งม้ามีทั้งอาวุธครบครัน300ถ้าสู้ในที่โล่งเนี่ยเหมือนพื้นที่เปิดกว้างเหมือนใจเราอะเปิดกว้างเจอทั้งอนาคตเจอทั้งอดีตสูงประดังมั่วไปหมดเลยนะสู้ไม่ไหว300ก็ทำไงเขาถอยร่นลงไปอยู่ในช่องแคบนะครับตรงหน้าผานะครับแล้วเวลาศัตรูจะผ่านช่องแคบนี้มาเนี่ยผ่านมาได้เพียงทีละไม่กี่คนเอง3คน5คนเท่านั้นเพราะมันแคบมากเพราะฉะนั้นนักรบถึงจะมีแค่300คนก็สามารถต้านคนเป็นหมื่นเป็นแสนได้เพราะว่าถึงจะมาเป็นหมื่นเป็นแสนแต่บนเชิงหน้าผาที่เข้ามาเป็นทางเข้าเมืองเขาเนี่ยมันเข้าได้ทีนึงไม่ถึง10คนหรอกก็สู้ได้ก็สู้สุดฤทธิ์สุดเดชเลยเปรียบเสมือนสู้ถวายชีวิตอะเหมือนกับบางระจันของเราอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการที่หนัง300เขาถ่ายทอดว่าเขาเลือกชัยภูมิที่เขาจะรับได้เท่าที่เขารับไหวนะครับอันนี้เป็นคีย์แพงเลยสำหรับพวกเราทุกคนนะครับแล้วในชีวิตจริงทำยังไงชีวิตจริงนะครับเวลางานเข้ามาเยอะแนะนำเลยขั้นที่1นะครับพวกเราลิสต์ใส่กระดาษมาเลยวันนี้จะทำอะไรบ้างอย่างผมในวันเนี่ยมีเป็น5รายการ10รายการหรือบวกลบมากหรือน้อยกว่านั้นแต่สิ่งที่ผมทำคือเขียนรายการออกมาเสร็จเนี่ยอันดับแรกนะอันดับถัดไปเราดูซิว่าอะไรสำคัญมีคุณค่ากับเราเลือกมาทำก่อนไม่ใช่เลือกงานด่วนมาทำก่อนนะเลือกงานสำคัญเพราะถ้าเลือกแต่งานด่วนนั่นคือเราหมักดองเราไม่ได้ทำงานสม่ำเสมอมันก็ทุกอย่างมันจะด่วนหมดเราจะเหมือนกับสติแตกไปเลยอะรั่วไปเลยนะครับงั้นถ้าเราเลือกทำงานสำคัญอยู่เป็นงานแรกๆของทุกวันเนี่ยสุดท้ายงานด่วนมันจะไม่ค่อยมีเพราะงานราคาแพงเนี่ยเราได้เริ่มทำไปแล้วทุกๆวันนะครับแล้วเราก็ใส่รายการเลย1ทำอะไรทำงานสำคัญก่อน2ถ้ามีด่วนจริงเดี๋ยวตัดไปทำด่วนก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมา3 4 5เห็นไหมครับก็คือเรามี to do list เราเขียนลำดับงานมาถ้าจะขยายต่อไปลึกกว่านั้นนะครับอย่างตอนที่ผมทำอยู่กับบริษัทฟาสต์ฟู้ดอันดับ1ของโลกเนี่ยนะครับการเขียนแผนงานนะครับรายวันแบบนี้มันยังแจงออกอีกว่างานเรื่องไหนเราหาคนช่วยได้งานเรื่องไหนเราจะไปสอบถามปรึกษาจากใครเห็นไหมครับมันก็เริ่มทำให้หัวเราโล่งแล้วเพราะว่าเราไม่เอาอะไรมาสุมหัวเราหมดเราแจงมาในกระดาษเพื่อนๆเขียนลงไปในบันทึกในมือถือก็ได้แล้วก็ไปจัดลำดับนะครับแล้วก็เลือกใส่1 2 3 4ลงไปเช้าจัดรอบ1บ่ายจัดรอบ1งานก็เดินได้อย่างรวดเร็วนี่คือความสนุกท้าทายกับงานนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่ท่านกล่าวไว้ในเรื่องของกลางวันเป็นไฟมันก็เริ่มจากไฟกองใหญ่เป็นกองเล็กแล้วกลายเป็นแค่เครื่องทำน้ำอุ่นให้กับเราแล้วนะครับหรือเป็นแค่กาต้มน้ำที่ต้มในอุณหภูมิที่เหมาะสมให้กับเราชง
ชากาแฟดื่มหรือเครื่องดื่มให้กับเราได้เราลดความร้อนไปแล้วคราวนี้ในทางมิติจิตวิญญาณความมิติของจิตวิญญาณความลึกเมื่อกี้ที่ผมแบ่งปันกับผู้ชมไปคือเราตั้งสติอยู่กับปัจจุบันรู้ลมหายใจเข้าออกมากำหนดรู้ท่านั่งยืนเดินนั่งนอนก็ได้ถ้ากำหนดให้มันเป็นการรู้ตัวทั่วพร้อมอย่างละเอียดก็คืออย่างผมเนี่ยหลังนั่งพิงพนักพิงอยู่หลังกดผนังพิงอยู่เรารู้นะครับสะโพกก้นเรากดลงไปที่เก้าอี้เรารู้สึกตัวขาเราคูงออยู่เรารู้สึกตัวนะครับปลายเท้าเราเหยียบอยู่กับพื้นเรารู้สึกตัวพื้นที่เราเหยียบเราจะเหยียบผ่านถุงเท้ารองเท้าหรือเท้าเปล่าเรารู้ตัวทั่วพร้อมของเราอยู่ว่าพื้นนั้นเย็นร้อนอ่อนแข็งอย่างไรนี่นะครับการระลึกอยู่ในกายเราก็ไม่ฟุ้งซ่านออกไปข้างนอกนี่คือการนำธรรมะที่พระองค์ตรัสในเรื่องของสติปัฏฐาน4ในฐานกายมาใช้ในชีวิตประจำวันเรียบง่ายและได้ผลนะครับนั่นคือองค์คุณอันประเสริฐของธรรมะของพุทธองค์ซึ่งไม่อ้างการอ้างเวลาเป็นอาการลิโกปฏิบัติเมื่อไหร่รับรู้ถึงความสุขสงบร่มเย็นได้อย่างแท้จริงนี่คือในส่วนของสตินะครับคราวนี้ในหัวข้อเดียวกันนะครับในวลีถัดไปหลวงพ่อท่านบอกว่าพอกลางวันเป็นไฟรุ่มร้อนเนี่ยเวลากลางคืนก็เป็นควันก็คือจางๆแต่จางๆก็ยังมีควันของไฟหลงอยู่ก็คือพอถึงกลางคืนก็นั่งวิตกจะทำยังไงดีจะทำไงดีชีวิตมีแต่ปัญหาเห็นไหมครับแต่เมื่อกี้จากที่เราคลี่คลายด้วยแนวทางแก้ไขต่างๆเราก็จะเห็นว่าชีวิตนั้นมีทางออกเสมอนะครับแก้ไขได้เสมอขอเพียงแต่เราศึกษาหาผู้รู้จริงที่สำเร็จเชี่ยวชาญทำได้ผลแล้วในด้านนั้นๆเข้ามาเป็นที่ปรึกษาแล้วเราฝึกฝนตามเมื่อประจักษ์ใจกับเราแล้วเราก็จะเกิดความเชื่อความศรัทธาอย่างลึกซึ้งว่านี่ใช่นะแล้วเราก็ดื่มด่ำกับความสุขนั้นแล้วก็ทำกิจหน้าที่ของเราต่อไปเพราะฉะนั้นความสุขความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้จริงนะครับไม่ใช่การอ้อนวอนร้องขอนะครับแล้วก็ไม่ได้รอแต่ความโชคดีหรือเฝ้ารอโชคชะตาแต่เป็นชีวิตที่เราลิขิตเองนี่คือแก่นสารส่วนหนึ่งของทางชีวิตในตอนที่2วันนี้ที่ได้แบ่งปันไปนะครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วเขียนทักทายได้นะครับสวัสดีคุณไคโดนะครับสวัสดีคุณรัชชานะครับสวัสดีคุณวิภาพรสวัสดีทุกท่านเลยนะครับท่านไหนอยากแบ่งปันความเห็นความรู้สึกนะครับกับเพื่อนหนุนใจนะครับเราก็จะพบกันทุกๆบ่าย2 โมงของทุกวันคุยกันสบายๆแบ่งปันประสบการณ์จริงที่ทำได้สำเร็จจริงมาแล้วและยังทำอยู่ในปัจจุบันแบ่งปันประสบการณ์ความล้มเหลวที่ล้มเหลวจริงเจ็บจริงขาดทุนจริงเจ๊งจริงเศร้าจริงนะครับตกเหวจริงมาแบ่งปันว่าแล้วเราก้าวข้ามมาได้ยังไงและในขณะเดียวกันก็อยากจะฟังความเห็นความรู้สึกความคิดอ่านนะครับแล้วก็เรื่องราวจากพวกเราเท่าที่พวกเราสะดวกเขียนมาแบ่งปันได้เสมอตลอดเวลานะครับก็ในช่วงนี้ขอทักทายเพื่อนผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีมะโรงปีมังกรทองของพวกเรานะครับขอให้เป็นปีที่ดีปีที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นปีที่พวกเรามีสมองสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องเฉียบแหลมนะครับมองแทงทะลุปัญหาอุปสรรคต่างๆสามารถที่จะก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยสติและปัญญาของเรานะครับโดยมีกัลยาณมิตรไม่ว่าจะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสดาของทุกศาสนาครูบาอาจารย์กูรูต่างๆที่ทำได้ประสบความสำเร็จแล้วจริงมาร่วมแบ่งปันในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนะครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วเขียนทักทายเขียนเข้ามาแบ่งปันกันได้เสมอนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านไม่ว่าจะเป็นการรับชมในจากหน้าแพลตฟอร์มต่างๆการเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆในหน้าช่องนะครับที่มีวางไว้ให้แล้วก็ถ้าท่านใดมีความเห็นความรู้สึกอยากจะเขียนมาแบ่งปันลงไปขอให้สบายใจได้ว่าทุกความเห็นความรู้สึกของท่านมีคุณค่าและก็มีความหมายความเห็นของคุณ
จะมีประโยชน์ต่อใครสักคนเสมอนะครับ วันนี้พวกเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงกับการใช้ชีวิตในปีใหม่มาวันนี้วันที่9แล้ว เขียนมาทักทาย เขียนมาแบ่งปันกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็จะพบกันแบ่งปันเรื่องราวนะครับทางชีวิตดีๆที่จะทำให้เราก้าวข้ามผ่านทุกๆอุปสรรคนะครับให้เรามีความสุขมีความสำเร็จอยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็สำเร็จอย่างยั่งยืนนะครับก็ขอบคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมแบ่งปันกันในขณะนี้นะครับแล้วเข้ามา1 ใน 3ของไลฟ์ในวันนี้แล้วหัวข้อถัดไปนะครับที่ได้น้อมนำมาจากหัวข้อธรรมคำสอนนะครับที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านได้รวบรวมไว้ในหนังสือคู่มือชีวิตคู่มือมนุษย์นี้นะครับซึ่งท่านได้รวบรวมความเข้าใจในพระพุทธศาสนาให้เข้าใจง่ายเห็นภาพรวมของพระศาสนาทั้งหมดนะครับอยู่ในเล่มคู่มือมนุษย์เพียงเล่มเดียวนี้นะครับเมื่อกี้เราได้ผ่านไปในหัวข้อของกลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟไปแล้วถ้าพวกเราอยากจะได้ดื่มด่ำกับเนื้อหาตรงนะครับก็สามารถที่จะดูได้จากคู่มือมนุษย์นี้นะครับแล้วก็ตามดูได้จากหน้าช่องเพื่อนหนุนใจก็ได้นะครับคราวนี้หลวงพ่อพุทธทาสท่านก็ให้แง่มุมที่สำคัญไว้ว่าสิ่งที่เรียกว่าพุทธศาสนานั้นมีหลายแง่มุมหลายเหลี่ยมนะครับแต่ทุกๆเหลี่ยมนะครับทุกๆมุมนะครับหรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือธรรมะที่มีจำนวนมากที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนนั้นนะครับก็เพียงเพื่อให้เหมาะสมกับจริตหรือพื้นนิสัยของแต่ละคนที่พระองค์ทรงพบเจอในขณะนั้นๆนะครับทำให้บุคคลเหล่านั้นเมื่อรับธรรมของพระพุทธองค์แล้วก็เข้าถึงธรรมได้โดยง่ายนะครับขณะเดียวกันพวกเราอยู่มาค่อนถึงพุทธกาลและ 2,600 ปีเศษหลังจากที่พระองค์ทรงตรัสรู้นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะเลือกธรรมะบทใดให้เราปฏิบัติให้ตรงกับเรามันก็มีความจำเป็นที่เราจะศึกษาจากพระธรรมคำสอนศึกษาจากพระไตรปิฎกซึ่งรวบรวมพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าอัครสาวกอิสีติมหาสาวกแล้วได้นำมาสังคายนาโดยอิสีติมหาสาวกพระสงฆ์ผู้เป็นเลิศในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นนะครับได้นำมารวบรวมไว้ในพระไตรปิฎก3 ตะกร้าก็คือพระวินัยพระสูตรซึ่งแบ่งปันเรื่องราวพระธรรมคำสอนแล้วก็พระอภิธรรมซึ่งพระพุทธองค์ทรงขึ้นไปโปรดพระมารดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และก็ได้นำธรรมะนั้นมาถ่ายทอดให้กับพระสารีบุตรท่านนะครับก็อยู่ในตะกร้าของพระอภิธรรมหรืออภิธรรมปิฎกนั่นเองถ้าเราได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้ทำตรงของพระองค์ท่านแล้วต่อไปเราฟังจากครูบาอาจารย์จากพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือที่เรียกว่าพระสุปฏิปันโนเราก็สามารถที่จะร้อยเรียงต่อเนื่องต่อความต่อยอดการปฏิบัติได้อย่างเข้าใจลึกซึ้งนะครับเช่นที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านก็ได้นำมารวบรวมไว้ในหนังสือคู่มือมนุษย์นี้นะครับมีคำกลอนสั้นๆซึ่งหลวงพ่อท่านได้ประพันธ์ไว้นะครับมีคุณค่ามากๆเลยว่าทั้งชีวิตเราทำเพื่อสิ่งนี้หรือเปล่าพวกเราลองฟังดูนะครับในหัวข้อว่าความสุขหลวงพ่อพุทธทาสท่านรจนาไว้อย่างนี้นะครับความความสุขใครทุกคนชอบเจ้าเฝ้าวิ่งหาแกก็สุขฉันก็สุขทุกเวลาแต่ดูหน้าตาแห้งอย่างแคลงใจถ้าเราเผาตัวตัณหาคือความอยากนะครับก็น่าสุขถ้าในทางกลับกันถ้ามันเผาเราก็สุขในนี้คือต้มสุกนะครับหรือเกรียมได้เขาว่าสุขเน้ออย่าเหือไปมันสุขเย็นหรือสุขไม่ให้แน่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นความสุขในชีวิตของคนเราเนี่ยที่เราบอกว่าอยากหาเงินแล้วจะได้เอาไปซื้อความสุขเนี่ยมันเป็นความสุขแบบไหนนะครับถ้ามันเป็นความสุขอยู่บนการที่เราไปเบียดเบียนผู้อื่นหรือผิดศีลไม่ว่าจะเป็นการละเมิดผู้อื่นในเรื่องของชีวิตร่างกายนะครับหรือถัดไปในส่วนที่2ละเมิดผู้อื่นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับหรือข้อส่วนที่3ก็คือละเมิดในเรื่องของรักข
ของหวงคู่รักคู่ครองของคนอื่นหรือคนที่เขามีเจ้าของหรือมีบิดามารดาเขาไม่ได้อนุญาตนะครับหรือข้อ4เราไปละเมิดในเรื่องของข้อมูลความเป็นจริงบิดเบือนให้มันเป็นเท็จหรือทำให้เกิดยุยงส่อเสียดให้เขาเกลียดชังซึ่งกันและกันหรือใช้ความหยาบคายหรือว่าเพ้อเจ้อเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เป็นความสุขแบบฉาบฉวยและมันก็จะไม่ยั่งยืนนะครับแล้วสุดท้ายถ้าเราทำให้สติสัมปชัญญะเราพล่าเรือนไปด้วยแอลกอฮอล์หรือของมึนเมาหรือสิ่งเสพติดทั้งหลายเนี่ยอย่างในทางจิตวิทยาหรือจิตเวชเองมันก็จะเยียวยายากขึ้นนะเหมือนคนธรรมดาเจอเรื่องหนักๆและสุดท้ายอยู่ในภาวะซึมเศร้าหรือหนักจนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ยถ้าเฉพาะตัวการของโรคกับเหตุปัจจัยในชีวิตที่มันมาสูงประดังเนี่ยมันก็หนักหนาพออยู่แล้วนะถ้ามันยังมียาเสพติดเข้ามาร่วมด้วยนะครับยาเสพติดนี้ต่อยอดไปจนถึงแม้กระทั่งบุหรี่หรือว่ากาแฟที่ดื่มวันละหลายๆกระป๋องหรือว่าชาที่ดื่มมากจนเกินไปเช่นเดียวกันนะครับมันก็ไปรบกวนสารสื่อประสาทอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นด้วยอาการของโรคแล้วยังมีสารเสพติดเข้าไปเนี่ยอันนี้จะแก้ยากมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นความสุขที่ได้มาแบบนั้นน่ะใช่เวลาที่เมาเหล้ามันอาจจะทำให้เราลืมความทุกข์ได้ชั่วขณะแต่ช่วงสั้นๆที่เรามีความสุขกับแอลกอฮอล์เนี่ยแต่หลังจากที่แอลกอฮอล์มันหมดฤทธิ์เนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกตัวที่โอ้โหเราเผลอไปเปิดเผยความลับของคนอื่นทำให้เขาเสียหายเราเผลอพูดจารุนแรงก้าวร้าวด่าทอหรือเผลอไปชกต่อยหรือทำร้ายทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่นหรือดื่มแล้วไปขับตัวเราบาดเจ็บไม่พอคนในครอบครัวเสียใจกับเราไม่พอเรายังไปทำให้คนอื่นในท้องถนนครอบครัวอื่นของผู้บาดเจ็บเขาทุกข์ทรมานใจไปอีกอาจจะทั้งชีวิตถ้าเกิดการอุบัติเหตุในการขับขี่ยวดยานนั้นมันทำให้เกิดอุบัติเหตุสูญเสียอวัยวะหรือท้ายที่สุดสูญเสียซึ่งชีวิตเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นบางทีเราอยากจะประสบความสำเร็จขึ้นปีใหม่มาเราอยากสำเร็จเรื่องนี้แต่เรายังไม่ได้ปลดล็อกความคิดหรือข้อจำกัดของชีวิตเลยอย่างเช่นเรามีรถสปอร์ตไม่ว่าจะยี่ห้อไหนทำความเร็วได้อย่างสูงเลย0 ถึง 100 กิโลเมตรนี่ภายในไม่กี่วินาที3 วินาที5 วินาทีแต่เราเหยียบคันเร่งไปเราเหยียบเบรกไปด้วยหรือเบรกมือก็ยังขึ้นไว้อยู่ยังดึงรถอยู่มันก็ไปไม่สุดเปรียบเสมือนชีวิตของเราเหมือนกันถ้าเราอยากแต่จะประสบความสำเร็จแต่เราไม่ติดทางถอยทางเสื่อมก่อนมันก็สำเร็จได้ครึ่งกลางๆยิ่งถ้าความสำเร็จเหล่านั้นอยู่บนการผิดศีลธรรมอย่างที่เมื่อกี้เราแบ่งปันไกลนะครับมันก็ทำให้ความสำเร็จมันไม่ยั่งยืนเลยมันฟูขึ้นมาแป๊บเดียวมันเหมือนจุดพลุปุ้งหนึ่งแป๊บเดียวแสงมันก็พร่าเรือนหายจางดับไปหมดแล้วนะครับแต่ความสำเร็จนะครับทั้งทางโลกและทางธรรมในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนนั้นเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ใช่ความสำเร็จฉาบฉวยมีเหตุและมีผลมี cause and effect นะครับมีการลงมือกระทำและรับผลของการกระทำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเรามุ่งสู่ความสำเร็จหรือความมั่งคั่งร่ำรวยจนรวดเร็วเกินไปแล้วเราลืมในเรื่องของศีลลืมในเรื่องของธรรมในเรื่องของคุณธรรมลืมในเรื่องของความห่วงใยเพื่อนมนุษย์ความห่วงใยในตัวลูกค้าหรือผู้แวดล้อมนั่นมันก็สามารถจะทำให้ความสำเร็จนั้นมันล้มคลืนลงมาได้อย่างง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ได้แบ่งปันกับเพื่อนผู้ชมไปท่านที่เข้ามาแล้วเขียนความเห็นเข้ามาได้นะครับในช่วงนี้ก็จะได้ทักทายเพื่อนๆผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสวัสดีคุณขั้นนะครับคุณกมลสวัสดีปีใหม่คุณประสิทธิ์นะครับสวัสดีปีใหม่คุณยูดหรือเปล่าครับครับผมครับเข้ามาแล้วเขียนทักทายได้นะครับเขียนความเห็นความรู้สึกส่งเข้ามาได้จะได้อ่านขึ้นหน้าจอแบ่งปันกันขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณทุกคนเลยที่แบ่งปันกันอยู่ในขณะนี้เรากำลังพูดถึงทางชีวิตนะครับที่เราจะโลดแล่นไปที่เราจะเดินทางผ่านไปในปี 2567 นี้เราจะผ่านไปอย่างไรเราจะผ่านไปอย่างฉาบฉวยล้มลุกคลุกคลานหรือเราจะผ่านไปอย่างมีสติมีเหตุมีผลไปอย่างมั่นคงไปอย่างมีความสุขที่ยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้
ถึงได้นำมาแบ่งปันกันในวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ช่วยเคาะจอเคาะใจนะครับส่งกำลังใจส่งสัญญาณมาถึงผู้จัดนะครับจะได้รู้ว่าเพื่อนๆสะท้อนความเห็นความรู้สึกและการรับชมอยู่นะครับแล้วก็ท่านไหนนะครับเข้ามาแล้วก็เขียนทักทายเขียนแสดงความเห็นความรู้สึกหรือในหัวข้อที่เราสื่อสารกันมีคำถามส่วนไหนอยากจะถามนะครับก็เขียนเข้ามาถามเขียนเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับตัวของเราเองแล้วก็ของผู้ชมผู้ฟังท่านอื่นด้วยนะครับในส่วนถัดไปครับผู้ชมผู้ฟังที่รักครับจะได้ไปในส่วนของที่หลวงพ่อพุทธท่านได้จั่วหัวข้อว่าพระพุทธศาสนานั้นมุ่งชี้อะไรนะครับแล้วเราจะนำสิ่งเหล่านี้มาเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตให้มีความสำเร็จให้มีความสุขอย่างยั่งยืนได้อย่างไรให้เรามีความมั่งคั่งทั้งในทางของทรัพย์สินและความมั่งคั่งในทางปัญญาลึกลงไปถึงความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณได้อย่างไรนะครับในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันกับพวกเราก็คือว่าจะมีทั้งส่วนที่ให้ความสุขความสำเร็จกับทางโลกนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าพอพูดถึงเรื่องพระพุทธศาสนาเนี่ยจะต้องปฏิบัติธรรมจะต้องไปนั่งสมาธิจะต้องไปเดินจงกรมเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยในที่ปฏิบัติหรือการปฏิบัติในหมวดของคฤหัสถ์เนี่ยเริ่มตั้งแต่อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะครับมี3ส่วนหลักๆที่จะนำพวกเราไปสู่ความสุขความสำเร็จได้ก็อยากจะแบ่งปันไว้เลยก็คือ1การให้ปันนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเราอยากมั่งคั่งร่ำรวยแล้วเราไปเที่ยวแจกจ่ายหมดแล้วเราจะรวยได้ไงอันนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่บ้างนะครับจริงแล้วการให้ปันเนี่ยมันให้ได้ตั้งแต่เราเป็นคนทำงานเราให้ปันความรู้สึกความทุ่มเทความตั้งใจในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานเราเป็นคนค้าขายเราให้ปันของที่เป็นคุณภาพเป็นสิ่งที่ดีแถมคำแนะนำแถมความรู้หรือแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้นี่ก็คือการให้ปันเหมือนกับเสื้อตัวเนี้ยนะครับถ้าพวกเราเป็นผู้ซื้อเราแค่เอาเงินให้เขาแต่ผู้ขายนี่กว่าจะมาขายได้มันต้องมีคนปลูกฝ้ายนะครับหรือว่าหาวัตถุดิบถ้ามันเป็นพวกไนลอนนะครับแล้วก็นำมาถักทอแล้วก็นำมาย้อมแล้วก็นำมาตัดเย็บแล้วก็มีคนขนส่งแล้วก็มีคนทำการตลาดนะครับลงทุนซื้อมาสต็อกแล้วก็มาขายกับเราไม่ว่าจะออนไซต์ออนไลน์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในขณะที่ให้เนี่ยมันก็เป็นฝ่ายรับเหมือนกันใช่ไหมคือเขารับเงินเราแต่เขาก็ให้เสื้อผ้าหรือสิ่งของต่างที่แลกเปลี่ยนกันนั่นน่ะคราวนี้ถ้าเราให้ด้วยจิตที่เป็นกุศลก็คือทานนั้นมันก็การให้ปันนั้นมันก็จะมีคุณภาพมันก็จะบริสุทธิ์แล้วหลายๆครั้งเนี่ยการให้นั้นมันไม่ใช่จำเป็นจะต้องให้เงินให้ทองเท่านั้นไงมันให้กำลังใจให้การรับฟังความทุกข์ยากให้คำแนะนำให้ประสบการณ์ที่เราประสบความสำเร็จหรือผ่านปัญหานั้นมาได้เนี่ยเราทำยังไงมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันกับผู้ชมผู้ฟังมากๆเลยตอนที่ผมพาภรรยาไปที่โรงพยาบาลทุกๆครั้งเนี่ยนะครับภรรยาเป็นโรคมะเร็งนะครับแล้วขณะที่ผมพาภรรยาไปรักษาโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลนะครับความงดงามซึ่งผมไม่เคยคิดว่าผมจะพบเจอมันก็เกิดขึ้นในท่ามกลางผู้ป่วยโรคมะเร็งคือเวลาที่เราไปครั้งแรกเราไม่รู้ไอ้บัตรนี้เราจะต้องไปยื่นตรงไหนวางไงเสียบยังไงต้องเขียนยังไงโอ้โหพื้นที่โรงพยาบาลกว้างใหญ่เพื่อนนึกออกไหมครับเพื่อนผู้ป่วยด้วยกันนั่นแหละเขาเห็นเราทำท่างงๆเงินไม่รู้จะวางบัตรคิวอะไรต่างๆเขามาบอกเขามาอธิบายยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเราได้พูดคุยกันเขาก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าอย่างบางคนเนี่ยเพื่อนผู้ชมครับเขารักษามะเร็งจนหายแล้วแต่เขายังมารับคีโมผมก็ถามแล้วทำไมยังรับคีโมเขาบอกว่าคุณหมอยังให้มารับคีโมเพื่อประคองอาการไม่ให้มะเร็งนั้นมันกลับมาอีกเราก็ได้ความรู้บางคนมาเริ่มเป็นมะเร็งอายุ70กว่าครับรักษาไปปี2ปี3ปีสุดท้ายหายนะครับแล้วก็ยังมารับการดูแลจากทางโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง
เราก็ได้ข้อคิดได้บทเรียนอีกว่าเฮ้ยมะเร็งเดี๋ยวนี้เนี่ยนะมันเป็นแล้วมันรักษาให้ใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วเราก็แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอาหารลักษณะการแก้ไขอาการข้างเคียงเวลาที่ใช้แสงคีโมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งผู้ป่วยแบ่งปันจากประสบการณ์ตรงแล้วดีขึ้นจริงแล้วก็ยังมาอยู่ต่อหน้าคุณหมอเพื่อรับการรักษาอย่างต่อเนื่องมันเลยทำให้เกิดความอบอุ่นในขณะที่ทุกคนเจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็งมานั่งกันอยู่เป็น10เป็นร้อยนะครับแต่ในท่ามกลางการเจ็บป่วยเหล่านั้นเรากลับพบเจอมิตรภาพความรักความเมตตาและเกื้อกูลแบ่งปันข่าวสารข้อมูลความรักความห่วงใยความปรารถนาดีซึ่งกันนั่นคือเพื่อนร่วมโรคในการเจ็บป่วยพวกเราก็เป็นเพื่อนร่วมโลกที่มีทั้งสุขและทุกข์เหมือนกันครับไม่ใช่ว่ารวย100 ล้านพันล้านแล้วจะไม่มีความทุกข์ความเครียดความกังวลนะครับหรือไม่ใช่ว่าผิดพลาดล้มเหลวอับจนแล้วมันจะต้องล้มเหลวอับจนไปตลอดชีวิตนะครับเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นจากเหตุอะไรเราค่อยๆหาทางแก้ที่ต้นเหตุของมันค่อยๆปลดล็อกค่อยๆให้เวลากับตัวเองสุดท้ายมันก็จะผ่านไปได้นะครับเวลาก็มีส่วนสำคัญในการที่เราจะสมานแผลใจของเรานะครับขอบคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามานะครับแล้วก็ได้เคาะจอแบ่งปันความเห็นความรู้สึกด้วยกันขอบคุณทุกท่านมากครับเขียนทักทายเขียนแสดงความเห็นความรู้สึกกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณเพื่อนผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ถ้ามีสิ่งไหนที่อยากจะแบ่งปันหรือมีคำถามใดๆหรือต้องการร่วมแสดงความเห็นความคิดความรู้สึกก็เขียนเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับอย่าได้เกรงใจแล้วก็บ้านเพื่อนหนุนใจก็เป็นเหมือนที่พักผ่อนที่พูดคุยแลกเปลี่ยนที่เราจะต่อยอดรับคมสติปัญญาของเรานะครับให้แจ่มใสเจิดจ้านะครับแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตที่จะก้าวไปในปีมะโรงปีงูใหญ่หรือปีพญามังกรเนี่ยนะครับได้อย่างเข้มแข็งหนักแน่นยั่งยืนครับและในส่วนถัดไปนะครับที่อยากจะแบ่งปันกับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วเขียนทักทายได้เลยนะครับนั่นก็คือในการแก้ปัญหาชีวิตหรือในการมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงประทานความจริงทั้ง4หรืออริยสัจ4ไว้ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตจริงได้นะครับความจริงข้อแรกคือทุกข์หรือปัญหาของเราคืออะไรเราต้องมองปัญหาเราให้ชัดเจนก่อนแก่นแท้ของปัญหามันคืออะไรมองให้ชัดมองให้ขาดถัดไปนะครับพระองค์ทรงตรัสว่าให้เราหาที่สาเหตุของมันสาเหตุของความทุกข์นั้นน่ะสาเหตุของปัญหานั้นน่ะมันมาจากอะไรเพราะบางทีเราไปแก้ที่ปลายเหตุมันก็ฉาบฉวยไงเหมือนเป็นมะเร็งให้กินยาพาราแก้ปวดมันก็หายปวดแป๊บนึงเดี๋ยวอาการเชื้อมะเร็งอยู่ในตัวมันก็กำเริบมาทำร้ายเราทำให้เราเจ็บปวดอีกนะครับเนี่ยการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าให้เราค้นลึกไปที่สาเหตุแท้จริงของปัญหานั้นๆนะครับถัดไปและส่วนที่3นะครับเป้าหมายของเราถ้าแก้ปัญหาได้ความสำเร็จนั้นเป้าหมายนั้นคืออะไรนะครับถ้าเป็นความทุกข์นั้นเมื่อเราพ้นจากทุกข์เราจะมีความสุขอย่างไรการที่เราเห็นเป้าหมายหรือทางแห่งการพ้นทุกข์นั้นทำให้เรามีกำลังใจทำให้เรามีความหวังในสิ่งดีงามว่าเราจะก้าวพ้นไปจากอุปสรรคนี้ขวากหนามตรงนี้หรือความลำบากของชีวิตตรงนี้แล้วข้อที่4ครับก็คือเส้นทางในการแก้ไขปัญหานั้นภาพรวมพระองค์บอกว่าอย่าสุดโต่งไปในการทรมานตัวเองแล้วก็อย่าสุดโต่งไปในการเอาแต่ใจตัวเองโดยการที่ส่งเสริมในเรื่องของกรรมคุณหรือรูปเสียงกลิ่นรสเท่านั้นแต่ให้อยู่บนสายกลางนั้นแบ่งเป็น8ส่วนที่1นะครับก็คือความคิดชอบนะครับถ้าในทางเชิงลึกก็คือความคิดที่จะออกจากกองทุกข์ทั้งปวงนะครับรู้ว่าทุกข์นั้นมันเกิดจากความไม่รู้ของเราเองทำให้เราเกิดความหลง
พอไม่รู้แล้วมันก็หลงไปก็ไปหลงรักหลงชังหลงโกรธหลงเกลียดมันก็เกิดก่อกรรมก่อความทุกข์ให้เราอันนั้นในเชิงลึกเชิงจิตวิญญาณถอยกลับมาในชีวิตประจำวันของมนุษย์ปุถุชนอย่างเรานะครับความคิดเห็นถูกต้องก็คือคิดที่จะออกจากความทุกข์คิดที่จะออกจากปัญหานั้นอันที่สำคัญนะครับความคิดในเชิงบวกแบบนี้ไม่ใช่คิดซ้ำเติมเลยทำไมเรามันแย่จังทำไมเรามันซวยจังทำไมต้องเป็นเราด้วยถ้าตั้งต้นด้วยคำถามที่ผิดมันก็จมกับความทุกข์เศร้าจมกับปัญหาอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าเราเริ่มต้นคำถามที่ถูกก็คือว่าที่เมื่อกี้เราเกริ่นกันไปแล้วในทางการใช้ชีวิตปัจจุบันก็คือสาเหตุที่แท้จริงมันเกิดจากอะไรแล้วเราจะแก้ไขมันได้ยังไงบ้างเขียนรายการออกมานะครับถัดไปส่วนที่2ในเส้นทางการแก้ปัญหาก็คือเราริเริ่มในสิ่งที่ถูกต้องนะครับริเริ่มในสิ่งที่ถูกต้องถ้าในเชิงลึกของดังจิตวิญญาณเราริเริ่มที่จะขูดเกลากิเลสหรือความไม่ดีในตัวของเราเองมุ่งสู่ทางดีทางกุศลในทางชีวิตมนุษย์ปัจจุบันในการทำมาหากินในการใช้ชีวิตนะครับการริเริ่มในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกก็คือริเริ่มที่จะลงมือทำริเริ่มที่จะแก้ไขปัญหาริเริ่มที่จะสร้างสรรค์ชิ้นงานของเราก้าวแรกนะครับความสำเร็จพันลี้เริ่มที่ก้าวแรกถ้าเรามัวแต่คิดการคิดวางแผนดีนะครับแต่ไม่ใช้เวลาทั้งหมดตลอดทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีอยู่แต่การคิดมันต้องลงมือกระทำควบคู่กันไปนะครับในเทคนิคการทำงานสู่ความสำเร็จเขาถึงใช้คำว่า learning by doing คือ thinking หรือ planning นั้นถูกต้องทำได้แต่คุณต้องลองลงมือทำดูคุณถึงจะเริ่มรู้ว่าเอ้ยมันใช่มันเหมาะกับคุณไหมแล้วก็ต้องมีการให้เวลาที่เพียงพอด้วยนะครับให้เวลาที่เพียงพอไม่ใช่เริ่มทำปุ๊บไม่สำเร็จเลิกแหละอย่างนี้มันก็จะทำไม่เสร็จสักอย่างหนึ่งก็เริ่มใหม่อยู่นั่นแหละนะครับเวลาที่เพียงพอเราจะอยากจะรู้แค่ไหนพอเราก็แสวงหาสอบถามจากคนที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆจริงๆนะถ้าแค่เพียงอ่านมาหรือตามตำรามันก็ดีครับเพราะตำราเหล่านั้นมันก็เขียนจากคนที่คิดดีหรือว่าประสบความสำเร็จมาก่อนแต่บางครั้งตำราบางอย่างมันก็เป็นคนละประเทศหรือคนละภูมิภาคกับเราอ่ะมันอาจจะใช้ไม่จริงในบ้านเรานะครับแม้แต่ในประเทศไทยเองนะครับมันก็ยังมีแต่ละพื้นที่ที่ความต้องการแตกต่างกันใช่ไหมเหนือใต้ออกตกมันก็ต้องแยกย่อยลงไปอีกเพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาคนรู้จริงสำเร็จจริงในพื้นที่นั้นๆแหละพื้นที่ที่เรากำลังทำอยู่ตรงนั้นน่ะที่เขาสำเร็จจริงแล้วก็มาแบ่งปันถ้าอย่างนั้นแล้วมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยย่นย่อความสำเร็จของเรารัดสั้นความสำเร็จของเราได้นะครับผ่านไปแล้ว2 ส่วนนะครับถัดไปก็คือการที่เราพูดจาดีการสื่อสารสำคัญนะครับเราไม่เกลี้ยกล่อมเราไม่ใช่คำหยาบคายเราไม่โป้ปดพดเท็จเราให้ความจริงคำพูดที่เป็นมิตรคำพูดที่เป็นภาษาดอกไม้ซึ่งกันและกันมันก็จะช่วยเราสื่อสารเชื่อมโยงกับคนอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับถัดไปก็คือเราทำสิ่งที่ถูกต้องดีงามไม่ผิดศีลผิดธรรมนะครับถัดไปเราทำอาชีพที่ถูกต้องนะครับไม่เบียดเบียนใครอาชีพที่เบียดเบียนคนอื่นก็มีอยู่5 ส่วนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเตือนไว้ว่าอย่าทำนะครับก็คือ1ก็คือขายชีวิตสัตว์เข็นฆ่าชีวิตสัตว์นะครับ2ขายชีวิตมนุษย์อย่างปัจจุบันเราเห็นว่าการค้ามนุษย์นั้นโหดร้ายรุนแรงเหลือเกินนะครับ3ก็คือขายอาวุธนะครับให้เข้าประหารเข็นฆ่าทำให้เกิดแม่ไม้เด็กกำพร้าคนบาดเจ็บล้มตายนองเลือดกันนะครับถัดไปก็คือขายยาพิษและสุดท้ายขายสุรานะครับทำให้คนลุ่มหลงมัวเมาอาชีพเหล่านี้ถ้าเราลดละเลิกเปลี่ยนอาชีพได้ก็จะยอดเยี่ยมนะครับถัดไปก็คือต้องมีความขยันหมั่นเพียรอันนี้ทิ้งไม่ได้เลยใน8 ส่วนของความสำเร็จเส้นทางสู่ความสำเร็จนะครับพอมีความขยันหมั่นเพียรแล้วเราต้องมีสติอย่างที่เราแบ่งปันไว้ในช่วงต้นของไลฟ์นี้กลับไปย้อนดูกันได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรามีสมาธินะครับก็ทบทวนก็คือมีความคิดที่ถูกต้องมีความริเริ่มที่ถูกต้องมีการพูดที่ดีที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับมีการ
ทำที่ถูกต้องอย่างเราเป็นปุถุชนเป็นคฤหัสถ์เราก็ไม่ผิดศีลมีการทำอาชีพที่ถูกต้องนะครับแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรนะครับมีการระลึกรู้เท่าทันอยู่กับปัจจุบันทำให้ความทุกข์หรือความฟุ้งซ่านมันไม่มารบกวนเราในส่วนที่7และส่วนที่8ก็คือเรามีสมาธิจดจ่อในสิ่งที่ทำเหล่านี้รวมแล้วก็เป็นความจริง4ประการที่พระองค์ทรงตรัสสอนให้เราใช้นำมาใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันในทางโลกแล้วก็ทางจิตวิญญาณในทางธรรมนะครับก็ควบคู่กันไปนะครับธรรมะของพระพุทธองค์นั้นสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันของมนุษย์ปุถุชนทั่วไปอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเข้าถึงไหมเราได้เจอครูบาอาจารย์ที่นำมาถ่ายทอดแบ่งปันหรือเปล่าเนื่องจากในคำสอนที่เป็นหมวดหมู่ที่กว้างเนี่ยบางทีพอเรานึกถึงศาสนาแล้วเราก็จะนึกถึงแต่ในเชิงปฏิบัติธรรมเชิงลึกซึ่งบางคนก็ไม่ได้ว่าเหมาะกับลักษณะพื้นฐานของเขาแต่ถ้าเขารู้ว่าในชีวิตประจำวันไม่ว่าทางความสำเร็จในรูปแบบต่างๆพระพุทธองค์ทรงแจกไว้ให้กับเราเพื่อให้เราทำหน้าที่ในฐานะคฤหัสถ์หรือคนใช้ชีวิตในทางโลกอย่างพวกเราเนี่ยได้มีความสำเร็จในการทำงานทำอาชีพในการเรียนและก็ในการใช้ชีวิตในการมีคู่ครองมีคู่ชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นหลายๆส่วนเหล่านี้ก็นะมาแบ่งปันให้กับผู้ชมผู้ฟังที่รักนะครับแล้วก็ในท่อนท้ายนี้นะครับก็จะได้ทักทายเพื่อนๆในแต่ละพื้นที่แล้วก็ถ้าผู้ชมผู้ฟังนะครับมีความเห็นก็เขียนส่งเข้ามาหรือมีคำถามใดๆก็เขียนส่งเข้ามาได้เราจะพบกันอย่างนี้ทุกๆบ่าย2 โมงของทุกๆวันนะครับครับผมก็ได้มีโอกาสใช้เวลาช่วงนี้ทักทายกับผู้ชมทุกท่านนะครับครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีมีความสุขทุกท่านเลยนะครับคุณพัทธิดาเข้าร่วมแล้วนะครับสวัสดีครับบางท่านด้วยระบบหน้าจอผมเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ได้เขียนชื่อทักทายเข้ามาบางทีมันไม่ปรากฏชื่อมันจะเป็นรหัสของ user นะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ทักชื่อไปนะครับคุณทันทิกาเข้ามาแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณกนกพรคุณปิยดานะครับสวัสดีคุณป้าจันครับเขียนทักทายแบ่งปันความเห็นความรู้สึกเข้ามาได้เลยนะครับครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับข้าวมันไก่สวัสดีครับคุณรักจังสวัสดีครับคุณรักจังเข้ามาแล้วคุณสวัยเข้ามาแล้วสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่มีความสุขสดชื่นทุกท่านเลยนะครับในช่องเพื่อนหนุนใจก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่พวกเราเข้ามาพูดคุยแบ่งปันกันได้นะครับทั้งเรื่องของกำลังใจพลังชีวิตทั้งเรื่องจิตวิทยานะครับหรือจะลึกไปจนถึงในส่วนของการฟื้นคืนสู่สุขภาวะสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ตรงทางด้านของจิตเวชนะครับแล้วก็ยังแบ่งปันในเรื่องของการใช้ชีวิตให้มีความสุขความสำเร็จในการทำงานในการค้าขายหรือในการเรียนนะครับเพราะฉะนั้นในความหลากหลายเหล่านี้เพื่อนๆสามารถเขียนเข้ามาแสดงความเห็นความรู้สึกหรือคำถามได้จะได้สื่อข้อความข้อมูลต่างๆให้ตรงกับความคิดเห็นความรู้สึกของพวกเรานะครับแล้วก็สำหรับท่านที่เป็นสวแล้วนะครับสูงด้วยคุณค่าความงามแล้วก็สูงคุณค่าด้วยเวลาในการใช้ชีวิตที่ผ่านมาเราก็จะได้แบ่งปันเรื่องการพักผ่อนหย่อนคลายกันตอนนี้ผมเดินวันละ19,000ทุกๆวันนะครับแล้วก็กำลังส่วนก่อนเริ่มเดินแล้วก็หลังเดินก็ยกเวทตามกำลังก็พยายามทำให้ได้ทุกๆวันมันก็ช่วยให้ในวัยของเราอย่างผมเอง60 ปีแล้วเวลาเข้านอนมันก็จะง่ายถึงเวลาประมาณ2 ทุ่มบวกลบมันก็เริ่มง่วง3 ทุ่มเข้านอนก็ตื่นช่วงตี 5 ถึง 6 โมงเช้าก็เป็นอย่างนี้ทุกวันการออกกำลังกายมันก็มีความจำเป็นนะครับสำหรับวัยของเรา
จริงๆแล้วมันจำเป็นสำหรับทุกวัยแหละยิ่งถ้าคุณทำงานหนักแล้วคุณไม่มีเวลาออกกำลังกายเนี่ยความเครียดที่มันสะสมมันจะทำให้เราเจ็บป่วยได้นะครับความเครียดมุมหนึ่งมันไปออกทางจิตเวชอีกมุมหนึ่งมันมาออกทางร่างกายอย่างเช่นมะเร็งเนี่ยก็มีงานวิจัยทางการแพทย์ออกมาแล้วว่าส่วนหนึ่งมันมาจากความเครียดในการใช้ชีวิตนะครับฉะนั้นการหย่อนคลายตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงดูตลกดูหนังที่มันบันเทิงนะครับลึกต่อไปนั้นด้วยตัวเราเองเรามีการออกกำลังกายให้เหงื่อมันออกเวลาเหงื่อมันออกมันขับสารพิษออกมาทางรูขุมขนเราแล้วก็หลั่งสารนะครับเอนโดรฟินสารแห่งความสุขให้เราสดชื่นมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสลายเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือเรื่องที่เราทุกข์เราเครียดอยู่เนี่ยได้ง่ายกว่าปกติที่เราไม่ได้ออกกำลังกายนะครับแล้วถ้าใครเสริมเพิ่มเติมด้วยการนั่งสมาธิเจริญสติทั้งที่อยู่ในระบบนะครับก็คืออยู่ในท่านั่งสมาธิอยู่ในการเดินจงกรมหรือในการรู้ตัวเคลื่อนไหวรู้ตัวทั่วพร้อมระหว่างวันในการเหยียบในการคู้รู้กำหนดรู้อยู่กับปัจจุบันขณะกินขณะดื่มขณะที่พูดขณะที่คิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นนะครับมันเป็นกุศลไหมสิ่งที่เราทำนั้นมันเพื่อเจริญสติเจริญปัญญานะครับไม่ใช่เพื่อความยึดติดถือมั่นอะไรมันก็จะทำให้จิตใจเราผ่อนคลายแล้วก็เบาสบายอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดนี้ด้วยวันนี้ก็ไปใช้ชีวิตด้านนอกอยู่มามากเลยก็แบตเตอรี่ก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะครับก็ขอใช้เวลาส่วนสุดท้ายนี้นะครับอำนวยพรปีใหม่นะครับความดีของผมทั้งที่ระลึกได้ระลึกไม่ได้ในส่วนที่สละเป็นทานบารมีศีลบารมีและภาวนาบารมีนะครับขออุทิศให้กับผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับได้มีสมองสติปัญญาที่ฉลาดเฉียบแหลมเฉียบคมนะครับมองทะลุปลุกโปร่งในปัญหาอุปสรรคต่างๆก้าวข้ามพ้นทุกปัญหาอุปสรรคนะครับแล้วก็มีความสุขความสำเร็จในสิ่งดีงามที่มุ่งหมายไว้ทุกคนทุกท่านครับสวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะครับสวัสดีครับสวัสดีมีความสุขทุกท่าน